สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะผู้ที่ค้ำประกันควรรู้ไว้สิทธิเกี่ยงกฎหมายคุ้มครองตัวผู้ค้ำประกันคนเราถ้าขาดสนเงินทองก็ต้องกู้เป็นหนี้เขาแต่เขาอาจจะไม่ยอมให้กู้ถ้าไม่มีอะไรเป็นหลักประกันให้ความมั่นใจว่าเขาจะได้รับชำระหนี้คืนค้ำประกันก็เป็นหลักประกันอันหนึ่งค้ำประกันคือการที่ใครคนหนึ่งทำสัญญากับเจ้าหนี้ว่าถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ผู้ค้ำประกันจะชำระหนี้นั้นแทนเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้ก็ย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องหรือฟ้องให้ผู้ค้ำประกันรับผิดได้การที่จะฟ้องให้ผู้ค้ำประกันรับผิดตามสัญญาค้ำประกันได้นั้นจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันเป็นสำคัญไม่ใช่ตกลงกันด้วยปากเปล่าซึ่งฟ้องไม่ได้ตามธรรมดาถ้าทำสัญญาค้ำประกันตามแบบซึ่งขายอยู่ทั่วไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเป็นแบบซึ่งทำโดยผู้รู้กฎหมายแต่ถ้าหากทำกันเองก็อาจเกิดปัญหาได้ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องระมัดระวังในข้อนี้ในเอกสารนั้นต้องมีข้อความอันเป็นสาระสำคัญว่าถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ผู้ค้ำประกันจะชำระหนี้แทนมิฉะนั้นอาจฟ้องผู้ค้ำประกันไม่ได้เพราะไม่ใช่เป็นสัญญาค้ำประกันตามกฎหมายเรื่องสิทธิเกี่ยงสิทธินี้เกิดขึ้นก่อนการชำระหนี้โดยหนี้นั้นถึงกำหนดที่ต้องชำระแล้วและตัวลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายเงินทีนี้ละก็ตัวผู้เป็นเจ้าหนี้ก็จะรั้นเดินหน้าเข้ามาหาเราเพื่อจะบังคับเราชำระหนี้นั้นแทนสิทธิเกี่ยงแรกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา688ว่าด้วยหากเจ้าหนี้มาบังคับให้ผู้ค้ำชำระหนี้ถ้าลูกหนี้ยังไม่ได้ถูกฟ้องล้มละลายหรือหนีไปต่างประเทศผู้ค้ำขอให้ไปบังคับชำระเงินเอาจากลูกหนี้ก่อนได้สิทธิอย่างที่2ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา689แม้ว่าจะได้กระทำตามสิทธิแรกแล้วถ้าผู้ค้ำพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้มีหนทางชำระหนี้ได้แม้ว่าทางใดซึ่งจะทำได้โดยไม่เป็นการยากกฎหมายกำหนดให้เจ้าหนี้ต้องไปบังคับชำระหนี้จากทรัพย์ของลูกหนี้ก่อนสิทธิอย่างที่3หากตัวเจ้าหนี้มีทรัพย์ของลูกหนี้ยึดถือไว้เป็นประกันถ้าผู้ค้ำขอให้บังคับชำระหนี้จากทรัพย์ที่ได้ยึดไว้นั้นตัวเจ้าหนี้ก็ต้องบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินนั้นเสียก่อนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา690จะเห็นได้ว่ากฎหมายก็ได้มีการคุ้มครองตัวผู้ค้ำประกันอยู่แต่ผู้ค้ำประกันนั้นจะต้องไม่กระทำการอย่างใดที่ทำให้ตนเองเข้าไปเป็นผู้รับผิดในชั้นเดียวกันกับลูกหนี้หรือลูกหนี้ร่วมแต่อย่างน้อยกฎหมายใหม่ถ้าสัญญาให้ผู้ค้ำรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมสัญญานั้นก็ตกเป็นโมฆะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา681/1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ว่าผู้ค้ำประกันจะมีสิทธิเกี่ยงก็จริงแต่ถ้าลูกหนี้ไม่มีหรือไม่จ่ายเจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์เรียกผู้ค้ำประกันชำระได้อยู่ดีขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลให้ความรู้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ